เชื่อ ให้มันชื่ออะไรค่ะก็พี่ทำหา โอเค ได้เพราะทางขา แต่จะตอบให้หมดเลยนะเอาเลย ได้กี่เดียวทำบอกตีผิดอายุเท่าไหร่แต่ยังไม่อยากได้เราไม่ต้องรีบเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวดีได้แต่ต้องใส่ผ้าหนึ่งมือทำอย่าไปทานนะนี่ น้องๆครับเดี๋ยวพี่จะพาชีสไปส่งให้ที่โต๊ะนะครับชีสที่แบ่งกันใช้ ไส้กรอกเอาให้หมดไส้กรอกเอาให้หมด ต้องแบ่งให้สองคนนะครับ ต้องราดชีสก่อนแล้วค่อยวางไส้กรอก เอาไว้ตามที่โต๊ะอยู่หรอ